Okay, ขอบคุณนะรองมิชัย Let's put 2 Kings chapter number 3. 2 พงศ์กษัตริย์บทที่3นะครับ2 พงศ์กษัตริย์บทที่I remember about maybe 18 years ago. ผมจำได้ประมาณ18 ปีที่แล้ว Missionary Philip Pope อาจารย์ฟิลิปโพป came to Australia เขาไปที่ออสเตรเลีย to preach in our church in ไป Australia. เทศนาให้แก่เราที่ออสเตรเลีย And he was telling us about doing the work of God in Thailand. และเขาก็พูดถึงงานรับใช้ที่ประเทศไทย And he said that he was in church เขาบอกว่าเขาอยู่ในคริสตจักร singing that song. ร้องเพลงเมื่อกี้ครับ I'd rather have Jesus than silver or gold. เราอยากได้พระเยซูหรืออยากมีพระเยซูมากกว่าเพชรเงินกินดา And he said he stopped the song. แล้วอาจารย์ฟิลิปโพปบอกว่าแล้วอาจารย์ก็หยุดเพลงนั้น And he said, how many people แล้วก็เขาถามว่ามีกี่คนในห้องนี้ would rather have Jesus than gold? ที่อยากจะมีพระเยซูคริสต์มากกว่าทองคำ And they just went. แล้วทุกคนก็มองหน้าอาจารย์ And he said, oh, how many people would rather have gold than Jesus? แล้วก็ถามอีกว่าแล้วใครอยากจะได้ทองมากกว่าพระเยซู And he said, some people went. บางคนก็ยกมือขึ้น And he said he never asked that question แล้ว again. อาจารย์ฟิลิปโพปผมไม่ถามคำถามนั้นอีกเลย He said, I never ask again. และผมก็จะไม่ถามคำถามนั้นอีกเลย Every time I hear that song, I think of that. เวลาผมได้ยินเพลงนี้ทุกครั้งผมก็นึกถึงสิ่งที่อาจารย์ฟิลิปโพปถามพี่น้องในคริสตจักร Okay, last week we continued our study on music and where it comes from. และอาทิตย์ที่แล้วนะครับเราก็ดูถึงดนตรีนะครับว่าดนตรีมาจากไหน In the beginning, we saw that music existed in heaven. และตั้งแต่เริ่มแรกนะครับเราเห็นถึงว่าดนตรีหรือเสียงเพลงนะครับเกิดขึ้นบนสวรรค์ Even before there was an earth. ก่อนที่โลกนี้จะถูกสร้างขึ้น And then we saw that in the creation when God made man. และเราเห็นถึงเวลาที่พระเจ้าทรงสร้างโลกและสร้างมนุษย์ขึ้น And as sin came into the world, พอความบาปเข้ามาในโลก that there were two lines of people sort of developed, two roadways. และก็มีคนสองกลุ่มนะครับที่ไปสองทาง There was the line that followed after Cain, who rejected God. และทางหนึ่งคือคนที่เดินตามทางของคาอินที่เขาปฏิเสธพระเจ้า And we saw that some of the descendants of Cain used music for pleasure without God. และคนบางกลุ่มของคาอินก็ใช้ดนตรีหรือบทเพลงนะครับเพื่อจะตอบสนองเนื้อหนังของเขา And that should remind us และมันก็เตือนเราว่า that there is music that is of the world. มันมีบทเพลงสำหรับโลก And there is music that is of God. และก็มีเพลงสำหรับหรือบทดนตรีสำหรับพระเจ้า There's two different kinds of music. ซึ่งมันมีดนตรีสองแบบ Now, we're not saying all the music of the world is bad. เราไม่ได้บอกว่าดนตรีของทางโลกหรือเพลงของทางโลกนั้นมันไม่ดีทั้งหมด Some music is used to just tell stories of the culture. และเพลงบางเพลงนะครับก็พูดถึงเล่าถึงวัฒนธรรมของประเทศนั้น I told you before that every group of people in the world, และผมเคยบอกพี่น้องแล้วว่าทุกคนทุกกลุ่มในโลก no matter where you find them, ไม่ว่าคุณจะพบเขาที่ไหน living in the Arctic and the ice, พักหรือว่าอาศัยอยู่ที่หมู่เกาะหรือว่าที่มีน้ำแข็งเยอะ or living on the mountain, ๆ the หรือในภู jungle, เขาหรือในป่า whether they are black ไม่ or ว่า white เขา or ผิว brown, ดำหรือผิวขาวหรือผิวน้ำตาล there are some things you will always find no matter where you go. และทุกที่ที่เราไปที่ไหนก็ตามเราจะพบว่า And you will always find that people are always aware that they are sinners. และทุกคนที่เราพบเราเห็นเขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนบาป Religion ศาสนา is man's way to try to deal with his sin.
เป็นทางหนึ่งที่มนุษย์พยายามสร้างขึ้นเพื่อจะตอบสนองความบาปของความบาปของเขาที่เขา Everybody ท knows they've sinned. ำทุกคนรู้ว่าเขาทำบาป So you'll find people who know they've sinned. และเราก็พบว่าคนเหล่านั้นรู้ว่าเขาเป็นคนบาป You'll find people will be marrying. และเราจะพบว่าคนเหล่านั้นมีการแต่งงาน And if you ask them, why does your culture marry? และถ้าเราถามว่าทำไมวัฒนธรรมประเทศคุณถึงแต่งงาน Why you don't just live together? ทำไมไม่อยู่ด้วยกันเลย Why do you have a marriage ceremony? ทำไม Why do ถึ you ง do มี that? การพิธีแต่งงาน They will tell you, เขาก็จะบอกเราว่า as long as we know going back, people always marry. ในประวัติศาสตร์ยาวนานมาแล้วทุกคนก็มีการทำพิธีแต่งงาน And they don't know where it came แต่ from, เขาไม่รู้หรอกว่ามันมาจากไหน but they just do it. แต่เขาก็ทำกันมาเรื่อย We know it came from God. ๆเรารู้ว่าการแต่งงานมาจากพระเจ้า Are we clear? เข้าใจไหมครับ And so you will find people aware of their sin, people marrying. เราจะเห็นว่าคนเหล่านั้นรู้ว่าเขาเป็นคนบาปและสิ่งที่สองที่เราเห็นก็คือคนเหล่านั้นมีการแต่งงาน And you will find people always have music. และสิ่งที่สามก็คือเราจะเห็นว่าทุกวัฒนธรรมทุกประเทศก็จะมีดนตรีของเขา They will have some way of singing. และมันจะมีวิธีหรือทางหนึ่งในการร้องเพลง They will have musical instruments of some kind. และเขาก็จะมีดนตรีในทางใดทางหนึ่งเหมือนกัน Whether they bang sticks together, หรือว่าเอาไม้มาเคาะกัน but they have awareness of music. ซึ่งเขาก็รู้ว่ามันมีดนตรี And this shows us สิ่งเหล่านี้ทำให้เราเห็นว่า that everybody has come from God, from that ทุกคน creation, มาจากพระเจ้า even when they don't know. แม้กระทั่งเขาไม่รู้ว่าเขามาจากไหนก็ตาม So the two lines developed, มีสองทางนะครับที่เขาแยกกันไป the line of Cain, ทางของคาอิน which were the God rejectors, ก็เป็นทางที่พระเจ้าทรงปฏิเสธ the line of Seth, ทางของเศษ who then had a child, และเขาก็มีลูก and then men began to call upon the name of the และ Lord. จากลูกชายคนนั้นมนุษย์ก็กลับนมัสการพระเจ้า So there's always been those two roadways. ก็จะมีสองทางที่แยกกันเสมอ And music has always existed in both those groups. และเพลงหรือดนตรีนะครับก็อยู่ในคนกลุ่มเหล่านั้นทั้งสองมาตลอด What we want to understand สิ่งที่พวกเราต้องการอยากจะเข้าใจก็คือ is what is godly music. แล้วดนตรีหรือเพลงแบบทางของพระเจ้าคืออะไร Now, godly music เพลงในทางของพระเจ้า or music is not godly just because it's in a church building. ดนตรีนะครับมันไม่ได้เป็นในทางของพระเจ้าเพราะมันอยู่ในคริสตจักร You understand that? เข้าใจไหมครับ Just because somebody plays that music in a church doesn't mean it's godly music. และดนตรีเหล่านั้นที่เขามาเล่นในคริสตจักรไม่ได้หมายความว่าดนตรีที่เขามาเล่นมันเป็นดนตรีของพระเจ้าหรือทางของพระเจ้า Because there's a lot of music in churches today และมันก็มีดนตรีหลายแบบในคริสตจักรในทุกวันนี้ that is worldly music ซึ่งมันเป็นดนตรีของทางโลก but just being played in the church. แต่เอามาเล่นในคริสตจักรของพระเจ้า So it doesn't make it automatic godly music มัน because ไม่ it's ได้ in ว่า a church. เราเอาดนตรีเข้ามาแล้วมันก็เป็นทางของพระเจ้าเลยไม่ใช่ We know that Satan uses music also, และเราก็รู้ว่าซาตานมันก็ใช้ดนตรีเช่นกัน and he uses it to advance his program or what he wants people to do. และซาตานมันก็ใช้ในทางที่มันจะขยายหรือว่าในทางที่มันจะใช้ในประโยชน์ของทางของเขา And music has been used to change morals, change morality, change what people do. ดนตรีใช้ในการที่จะเปลี่ยนวิธีหรือการกระทำของมนุษย์ So people sing songs about having many lovers. และบางคนก็ร้องเพลงเกี่ยวกับความรักมากมาย I had this one. เขาบอกว่าเขารักคนนี้ Now I'm sour. ตอนนี้เขาเศร้าเขาเสียใจ Now I jerk on แล้ว my. ก็เจอคนใหม่ And they will put that in a song. และเขาก็เอาเรื่องราวเหล่านี้มาใส่ไว้ในบทเพลง Do you think แล้วพี่น้องคิดว่า that is a message from นั่น God? เป็นข้อความจากพระเจ้าไหม
that I had this one, I changed to this one, I changed to this เขา one. บอกว่าเขาเคยคบกับคนนี้แล้วเลิกกับคนนี้แล้วไปเจอคนใหม่แล้วก็เลิกกับคนนี้แล้วไปเจอคนใหม่ Do you think that would be of God? คุณคิดว่ามาจากพระเจ้าหรือเปล่า That is not a message from God. นั่นไม่ใช่ข้อความหรือบทเพลงที่เป็นมาจากพระเจ้า And music is used to affect people. It can be for good or for bad. และเพลงเหล่านั้นนะครับก็มีผลที่มีผลกระทบต่อมนุษย์ในทางที่ไม่ดีและในทางที่ดี But there is music that Satan uses. และมันมีบทเพลงที่หรือดนตรีนะครับที่ซาตานมันใช้ And you should at least listen to the words of the music you're listening to. อย่างน้อยเราควรที่จะฟังบทเพลงหรือข้อความที่อยู่ในเพลงนั้น That's a basic. ๆนั่นคือเบสิกหลัก What is it saying? ๆเพลงเหล่านั้นพูดถึงหรือสื่อถึงอะไร If you're listening to music ถ้าเราฟังเพลง that's saying, bad things, ถ้าเราฟังเพลงที่พูดไม่ดี do you think that really is music you should be listening to? แล้วเราต้องถามตัวเองว่ามันใช่บทเพลงที่เราควรจะฟังไหม Most hip hop music is that way. และเพลงฮิปฮอปส่วนมากก็เป็นแบบนั้น It will use bad words, ใช้คำที่หยาบคาย lamok, ลามก God speak about killing และพูด people, ถึงฆ่าคน many bad things. และหลายๆอย่าง And people listen to that. และคนที่ฟังเพลงเหล่านั้น Okay. Hip hop ฮิปฮอป came from the black culture in America มาจากวัฒนธรรมคนดำของอเมริกา that was very anti-God คนที่ต่อต้านพระเจ้าอย่างมาก and anti-police, anti-everything ต่อต้าน in the ตำรวจต่อ society. ต้านรัฐบาล And they begin to sing those things. และเขาก็ร้องเพลงเหล่านั้นออกมาแต่งเพลงเหล่า And นั้น they ออก begin มา to use words that weren't used in songs before เขาใช้คำพูดที่เขาไม่เคยใช้ในบทเพลงมาก่อน to bad words. แพ้คำที่ไม่ดี And it has begun, that music has found its way into almost every culture now. และตอนเนี้ยเพลงเหล่านั้นฮิปฮอปเหล่านั้นก็ไปสู่ทุกวัฒนธรรม ทุกประเทศ You walk into the 7-Eleven, คุณเดินเข้าไปในเซเว่น somebody's playing, songs about, I won't say it in English, but really bad things. และเขาก็เปิดเพลงที่มันความหมายที่แย่มาก Where you hear, you're like, ๆพอคุณได้ยินแล้วคุณก็รู้สึกว่าเขาเปิดได้ยังไง so music can be used of Satan as well. เพลงเหล่านั้นนะครับซาตานมันสามารถใช้ได้เช่นกัน Sometimes Satan uses music และซาตานมันใช้บทเพลง just to stop people thinking about things they should think about. และมันทำให้เขาหยุดที่จะคิดในบางอย่างที่เขาคิดอยู่ So we're seeing it in our culture now เราเห็นในวัฒนธรรมของเรา where people have got to be listening to some music all the time. และเขาจะต้องใส่หูฟังแล้วก็ฟังเพลงตลอดเวลา They can't have silence. เขารู้สึกว่าเขาไม่อยู่เงียบๆไม่ได้ Got to have the TV on, จะต้องเปิดทีวี or you've got to lay in bed and listen to music, หรือว่านอนอยู่ที่ห้องแล้วก็ฟังเพลง or exercise, listen to music, หรือว่าออกกำลังกายก็ต้องฟังเพลง or drive, listen to music, และขับรถก็ต้องฟังเพลง because that will help you to not think about anything. เพราะเพลงเหล่านั้นมันจะหยุดให้เขาคิดเรื่องอื่น But there are some things you should think about. แต่มันมีบางอย่างที่คุณควรจะคิด You should think about God. คุณควรคิดเกี่ยวกับพระเจ้า You should think about the creation. Who made this? เราควรคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นว่าใครเป็นคนสร้างสิ่งเหล่านี้ You should think about your life. คุณควรคิดเกี่ยวกับชีวิตของคุณ You should think about your death คุณควรคิดเกี่ยวกับความตายหลัง and ความตาย what ของคุณ comes after that. แล้วอะไรจะเกิดขึ้นหลังความตาย And what Satan wants to do to people สิ่งที่ซาตานพยายามจะใช้และทำกับมนุษย์ก็คือ is to cause them to not think about any of those things. ทำให้คนเหล่านั้นไม่ต้องคิดเรื่องอะไรเลย Do you understand that? เข้าใจไหมครับ And so music is one way he can do that. เป็นทางหนึ่งที่ซาตานมันใช้เพลงในการที่จะทำอย่างนั้น I'm amazed how people are afraid to have time, quiet time on their own. ผมประหลาดใจว่าทำไมมนุษย์ถึงไม่อยากจะมีเวลาที่เงียบสงบอยู่คนเดียว
Got to have the TV on. มันจะต้องเปิดเพลงเปิดทีวี Got to turn the music on. ต้องเปิดเพลง You can't have silence ทำไมไม่อยู่เงียบ because you'll think. ๆเพราะเวลาเราอยู่เงียบเราจะคิดเยอะเราคิดมาก And we're seeing a lot of that in the culture. เราเห็นสิ่งเหล่านี้มากมายเกิดขึ้นในวัฒนธรรมของเรา And the design of that และความปรารถนาสิ่งเหล่านั้นก็ is คือ to stop men thinking about their eternity. หยุดเขาที่จะคิดเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร์ของเขา So just fill their mind with something else. ให้ความคิดของเขาเต็มไปด้วยสิ่งอื่น Okay, in 2 Kings, สองพงศ์กษัตริย์สองพงศ์กษัตริย์ in chapter number 3, บทที่we're going to look at something here, เราจะดูบางอย่างตรงนี้ and we're going to think about what is spiritual music. เราจะดูว่าเพลงดนตรีฝ่ายจิตวิญญาณคืออะไร Because this as a church is something we want to understand. นี่คือคริสตจักรที่พวกเราจะต้องเข้าใจ Okay, as a Christian, ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน the question คำถามที่เราควร you ถาม should ask first คำถามแรกที่เราควรถามก็คือ is what is spiritual music? เพลงฝ่ายจิตวิญญาณคืออะไร What is godly music? เพลงในทางของพระเจ้าคืออะไร That's the question you ask before you ask. คุณควรถามคำถามก่อนที่จะถาม What music do I like? ว่าตัวเองชอบเพลงแบบไหน What do I like? หรือเราชอบเพลงประมาณไหน Because everybody will have an opinion about what they เพราะ like. ทุกคนจะมีความคิดและทางเลือกว่าเขาชอบเพลงแบบไหน But the question for God's people คำถามของคนของพระเจ้าอย่างแรกก็คือ in the church ในคริสตจักรของพระเจ้า is what is godly music? แล้วเพลงแบบทางของพระเจ้าคืออะไร Because that's the music that should be in the church. เพราะเพลงเหล่านั้นควรจะอยู่ในคริสตจักรของพระเจ้า The church is not a nightclub. เพราะคริสตจักรไม่ใช่ไนท์คลับ The church คริสตจักร is the place of the people of God. เป็นสถานที่ของคนของพระเจ้า And the music they listen to และเพลงที่เขาฟัง in the church ในคริสตจักร should be pleasing to God. ควรเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า Okay. This is not a disco. นี่ไม่ใช่ดิสโกเทก This is not a nightclub. นี่ไม่ใช่ไนท์คลับ This is not a Carabao concert. นี่ไม่ใช่คาราบาวคอนเสิร์ต This is the church of the living God. นี่คือคริสตจักรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ This is not outside in the world. นี่ไม่ใช่สถานที่ภายนอกของคนที่เขาไม่เชื่อพระเจ้า This is inside as we gather with God. นี่คือสถานที่ข้างในในการที่เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน And the music of Cain และเพลงของคาอิน in the church ในคริสตจักร cannot be blessed. ไม่สามารถได้รับพระพรของพระเจ้า God is not in that. พระเจ้าไม่ได้อยู่ในเพลงของทางโลกหรือทางของคาอิน God doesn't want to be around that. พระเจ้าไม่ต้องการอยู่รอบๆเพลงเหล่านั้น Your friend might like it เพื่อนคุณอาจจะชอบ because it might just sound like what they listen to in the world. มันเสียงหรือว่ามันมีดนตรีหรือคล้ายๆกันกับสิ่งที่เขาฟังทางโลก But that will not help them in the church. แต่มันจะไม่ช่วยเขาเลยในคริสตจักร So godly music เพลงของพระเจ้า is to be spiritual music. เป็นเพลงของทางพระเจ้าทางฝ่ายจิตวิญญาณ Spiritual music can be defined as music that affects the spirit. เพลงฝ่ายจิตวิญญาณหรือเพลงของทางของพระเจ้าจะเป็นบทเพลงเนื้อความที่มีผลต่อฝ่ายจิตวิญญาณของเรา Okay. In the world, ทางของโลก there is music that affects the flesh. เป็นบทเพลงที่มีผลกระทบต่อเนื้อหนัง Do I need to give example? ผมต้องยกตัวอย่างไหม It will do things to the flesh. มันจะทำให้เนื้อหนังของเราอยากขยับเยือด And there is music in the world มันมีเพลงในโลก that will affect the soul. ที่มีผลต่อจิตใจของเขา The soul is that part of us that
thinks, imagines, feels. จิตใจที่มีความคิดความปรารถนา And there is some music we listen to, some stories. เกี่ยวกับเพลงในเรื่องราวที่เราฟัง And we will be moved in our soul. และในจิตใจของเราก็จะรู้สึกดี It will remind you of mother, หรือเตือนเราเกี่ยวกับแม่ remind you of home, หรือเตือนใจเราเกี่ยวกับบ้าน remind you of something หรือ else. เตือนใจเราเกี่ยวกับอย่างอื่น And that's okay. มันก็โอเคครับ But that's not spiritual music. แต่มันไม่ใช่เพลงฝ่ายจิตวิญญาณ So spiritual music เพลงฝ่ายจิตวิญญาณ should touch the spirit. ควรแตะต้องจิตวิญญาณ It's not designed to move the flesh. มันไม่ได้มีความปรารถนาในทางเนื้อหนัง You come to church, เรามาคิดจัก you listen to music, เราฟังเพลง you say, เราบอกว่า it doesn't make me feel like dancing. มันไม่ทำให้ผมต้องเต้นเลย It's not meant to. เพราะมันไม่สมควรให้คุณเต้น It's not designed for that. ไม่ได้ปรารถนาให้คุณขึ้นมาเต้น You say it doesn't make me feel like, clapping and swaying. มันไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกเหมือนอยากจะปรบมือตามจังหวะเลย It's not designed to. เพราะฝ่ายจิตวิญญาณเพลงของฝ่ายจิตวิญญาณไม่ได้ปรารถนาให้เราทำแบบ You นั้น can do that outside. คุณไปทำข้างนอกก็ได้ The music here แต่เพลงข้างในนี้ is designed ปรารถนา to get you closer to God. ที่จะทำให้คุณเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น It's designed to move your spirit. ที่จะเคลื่อนไหวฝ่ายจิตวิญญาณของคุณ It's not like the world. มันไม่ได้เหมือนอย่างโลก The world has no place in the church. สิ่งที่เป็นของโลกไม่มีสถานที่หรือว่าสมควรที่จะเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า Don't bring the world into the church. อย่านำสิ่งที่เป็นของโลกเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า In the Bible, ในพระคัมภีร์ in the city of Antioch, ในเมืองแอนติโอก was the place เป็นสถานที่ where they were first called Christians. เป็นสถานที่เขาเรียกว่าเมืองของคริสเตียน That's the first place. นั่นคือสถานที่แรก And you notice they called them Christians. เขาเรียกว่าเมืองของคริสเตียน And Chào Christian. Christians means คริสเตียนหมายความว่า it's Christ ones. หมายความว่าพระเยซูคริสต์ทรงชนะ The people of Christ. คนของพระเยซูคริสต์ Do you understand? เข้าใจไหมครับ They were the people of Christ. They were like Christ. เขาเป็นคนของพระเยซูคริสต์เขาเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ And the world, แต่คนของโลก คนข้างนอก คนข้างนอก called them เรียกเขาว่า Christians. คนเหล่านี้คือคริสเตียน They didn't call themselves that, คือคนของพระเจ้าไม่ได้เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน but that's what other people saw. แต่สิ่งที่มนุษย์หรือว่าคนไม่เชื่อพระเจ้าเขาเห็นกัน Christians. คริสเตียน You know, when you come in the church, เวลาที่เขามาในคริสตจักร in the church, ในคริสตจักร there's not rich or poor. ไม่ได้มีคนรวยหรือคนจน Listen. ฟังนะครับ There's no rich or poor in the church. ไม่มีคนจนหรือคนรวยในคริสตจักร There's no high or low in the church. ไม่มีคนสูงหรือต่ำในคริสตจักร There's no important people and people not important. ไม่ใช่ว่าคนสำคัญและคนที่ไม่สำคัญในคริสตจักร All of that is in the world. สิ่งเหล่านี้ตำแหน่งเหล่านี้อยู่ข้างนอกครับ But when you walk in the door, เวลาคุณเดินเข้ามาในคริสตจักร you're not rich or poor. คุณไม่ได้มีเอาฐานะความรวยหรือจนเข้า You're มาด้วย not high or low. คุณไม่ได้เอาสูงตำแหน่งสูงหรือต่ำมาด้วย You're not important or not. คุณจะว่าคุณสำคัญหรือไม่สำคัญก็ตาม When you come in the door, เวลาคุณเข้ามาในคริสตจักร you are Christian. คุณคือคริสเตียน And the one beside you is Christian. คนข้างๆคุณก็คือคริสเตียนคนหนึ่ง The church is the leveler. It brings us all to the same level. และคริสตจักรทำให้ทุกคนเท่าเทียมกันหมด Now you might think everybody understands that, คุณอาจจะคิดว่าทุกคนเข้าใจแบบนั้น but they do not. แต่ทุกคนไม่ได้เข้าใจแบบนั้น Because there are many churches มันมีคริสตจักรมากมาย where the people who are high outside คนที่มีตำแหน่งสูงข้างนอก are the people who run the church คือ inside. คนที่เข้ามาในคริสตจักรแล้วนำคริสตจักร
because they're amnat kanok. เพราะเขามีอำนาจข้างนอก They think they should be that inside. เขาคิดว่าเขาควรมามีอำนาจข้างในคริสตจักร God has no place for that. พระเจ้าไม่มีสถานที่สำหรับคนเหล่านั้น God does not accept that. พระเจ้าไม่ยอมรับคนเหล่านั้น It's not about who has the most talent. ไม่ได้เกี่ยวว่าคุณจะมีของประทานหรือพรสวรรค์มากขนาดไหน There might be somebody in the church มันอาจจะมีคนในคริสตจักร who can play the piano like a concert outside. ที่เขาเล่นเปียโนได้เหมือนคนที่เล่นคอนเสิร์ตข้างนอกเลย That doesn't earn you the right to play the piano in the มันไม่ church. ได้หมายความว่าคุณเล่นเก่งข้างนอกแล้วคุณควรจะมาเล่นในคริสตจักรของพระเจ้า We're not looking for the most talented. เราไม่ได้หาคนที่มีพรสวรรค์เยอะที่สุดในคริสต God จัก is ร looking for humble spiritual people. พระเจ้าแสวงหาจิตวิญญาณที่ถ่อมใจเท่านั้น And that's who will be used. คนเหล่านั้นแหละครับที่พระเจ้าจะใช้ And it doesn't matter the car you come here in. มันไม่ได้มีความหมายว่าคุณจะขี่รถยี่ห้ออะไรมา We don't care. เราไม่สนใจหรอกครับ Doesn't matter if you come on a motorcycle or you walk in your feet. คุณเดินมาหรือคุณขับมอเตอร์ไซค์มามันไม่สำคัญ When you come in the door, พอคุณเข้ามาในคริสตจักร you're the same as everybody else. คุณก็เหมือนทุกคน There's no high or low here. ไม่มีตำแหน่งสูงหรือต่ำที่นี่ This is the people of God. นี่คือคนของพระเจ้า And the world doesn't understand that. คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเขาไม่เข้าใจหรอกครับ And when a church goes worldly, เวลาคริสตจักรเป็นเหมือนคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าหรือสิ่งที่เป็นของโลก they start looking like the world. เขาก็เริ่มทำทุกอย่างเหมือนโลก The music starts being like the world. เพลงที่เขาเปิดหรือเขาร้องก็เป็นเหมือนของที่คนที่ไม่เชื่อพระเจ้า If you're important outside, แล้วเวลาที่เขาสำคัญภายนอกข้างนอกทั้งโลก you get to run the church. แล้วคุณเข้ามาในคริสตจักรเขาก็ให้เกียรติคุณที่จะเป็นผู้นำในคริสตจักร Let me be clear. ผมจะบอกพี่น้องอย่างชัดเจนครับ Not here. ไม่ใช่คริสตจักรนี้นะครับ Not now. ไม่ใช่ตอนนี้ Not next week. และไม่ใช่อาทิตย์หน้า Not next year. และไม่ใช่ปีหน้า Not ever. และไม่เคยที่จะมีในคริสตจักรนี้ If you come into the church, ถ้าคุณเข้ามาในคริสตจักร you humble your heart เราจะต้องถ่อมใจลง and draw near to God, เข้าใกล้พระเจ้า and He'll draw near to you. และพระเจ้าจะเข้าใกล้คุณ And God will use the humble-hearted, พระเจ้าจะใช้คนที่มีจิตใจที่ถ่อมลง but He won't use the proud. พระเจ้าจะไม่ใช้คนที่เย่อหยิ่ง If any pastor in this church ศิษยาภิบาลคนไหนก็ตามในคริสตจักรนี้ bows down to the rich, ที่ถ่อมตัวลงคุบเข่าลงต่อคนที่มีฐานะร่ำรวย and pushes away the poor, และก็ทิ้งคนจน he is not fit to be the pastor of this church. เขาไม่สมควรที่จะเป็นศิษยาภิบาลของคริสตจักรแห่งนี้ We will not accept that. เราจะไม่ยอมรับเขา I'd rather be 20 people ผมมีแค่20 คน who love God ที่รักพระเจ้า than be 200 ดีกว่ามี200 คน who don't even care about ที่ God. เขาไม่สนใจเกี่ยวกับพระเจ้าเลย So the music of the church เพลงในคริสตจักร is to be spiritual music. ควรจะเป็นบทเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ Spiritual music และเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ will move the spirit. จะแตะต้องจิตวิญญาณ And God wants to use music พระเจ้าอยากจะใช้เพลง to move your spirit ที่จะแตะต้องจิตวิญญาณของ to คุณ draw close to His ที่ spirit. จะเข้าใกล้จิตวิญญาณของพระเจ้า And when you draw close to the spirit of God, เวลาเราเข้าใกล้ฝ่ายจิตวิญญาณของพระเจ้า you will feel the presence of God แล้วคุณจะรู้สึกถึงพระพักของพระเจ้า and you will hear the voice of God. และคุณจะได้ยินเสียงของพระเจ้า And look in 2 Kings 3, 2 พงศ์กษัตริย์บทที่3ครับ in verse, let's read verse 14, 15. 14 15 And we're looking at the prophet Elisha. เรากำลังดูผู้พยากรณ์นะครับก็คือเอลีชา 2 พงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อ14และ15และโยชูวาทูลว่าพระเยโฮวาห์จอมโยธาซึ่งข้าพระองค์ปฏิบัติทรงพระชนอยู่แน่ฉันใด 2 พงศ์กษัตริย์
บทที่3 14 15 2 พงศ์กษัตริย์บทที่3ข้อ14และ15ถูกแล้วนะอาจารย์ He had it right. โอเค พระเยาวาจอมโยธาซึ่งข้าพระองค์ปฏิบัติทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดถ้าข้าพระองค์มิได้เคารพคารวะต่อพระพักตร์เยโฮชาฟัตกษัตริย์แห่งยูดาห์แล้วข้าพระองค์จะไม่มองพระพักตร์พระองค์หรือดูแลพระองค์เลยข้อ15ขอทรงนำผู้เล่นเครื่องสายมาให้ข้าพระองค์สักคนหนึ่งและต่อมาเมื่อผู้เล่นเครื่องสายบรรเลงแล้วพระหัตถ์ของพระเยโวาก็ทรงมาเหนือท่าน So what I want you to see here สิ่งที่ผมอยากให้พี่น้องเห็นตรงนี้คือ is people were asking Elisha, คนกำลังขอเอลิชา what should we do? แล้วควรทำยังไง What does God want us to do? พระเจ้าต้องการให้เราทำยังไง Tell us what God is saying. และเอลิชาบอกเราซิว่าพระเจ้าบอกเจ้ายังไง They were asking Elisha, tell us what God is saying. เขาขอเอลิชาที่จะบอกเขาว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำยังไง Can you see that? พี่น้องเห็นไหมครับ Here was the problem. ปัญหาก็คือ Elisha was angry เอลิชากำลังโกรธ with some other people. กับคนอื่น And he knew และเขารู้ when I'm angry, เวลาเอลิชาโกรธ I'm in the flesh เขากำลังอยู่ในเนื้อหนัง and I can't hear God clear. เขาไม่สามารถได้ยินเสียงของพระเจ้าอย่างชัดเจน And when you get angry เวลาเราโกรธ or hurt, หรือเสียใจ you may not hear God clearly. คุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงของพระเจ้าชัดเจน And that's not a good time to make decisions. นั่นไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในการตัดสินใจหรือทำอะไร So Elisha knew และเอลิชาก็ทราบว่า I have to draw close to God เขาจะต้องเข้าใกล้พระเจ้ามากกว่านี้ so I can hear God. เพื่อเขาจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า And the way that he did that, ทางที่เอลิชากระท he called for a musician, a minstrel. ำเขาเรียกนักดนตรีมา Can you see that? เห็นไหมครับ And that minstrel และคนเหล่านั้นที่เป็นเครื่องสาย was somebody who played the songs of God. คือคนที่บรรเลงเพลงดนตรีของพระเจ้า Is everybody with me? พี่น้องเห็นไหม And ครับ so Elisha said, just find me the minstrel, get me. หาผู้ที่เล่นเครื่องสายของพระเจ้าหรือคนที่บรรเลง Because เพลงเหล่านี้ the minstrels travel with the army. เพราะคนที่เล่นเครื่องสายหรือคนที่เล่นดนตรีครับเขาก็จะไปในกองทหารเหล่านั้นด้ And วย so the minstrel came, และผู้เล่นดนตรีมา and as he began to play the music, และคนเหล่านั้นผู้ที่เล่นเครื่องดนตรีก็เริ่มบรรเลง Elisha listened to that, และเอลิชาได้ยินเสียงนั้น and it settled him down, และทำให้เขาเริ่ม and it moved on his spirit. ทำให้เขาดีขึ้น และจิตวิญญาณเขาเริ่มเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้น And when that happened, เมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น in verse number 15, ข้อ it says, as the minstrel played the music, 15 ระหว่างที่ผู้เครื่องเล่นสายบรรเลงแล้ว the hand of the Lord came upon him. พระหัตถ์ของพระเยโฮวาก็มาอยู่เหนือท่าน Can you see the connection? พี่น้องเห็นไหมครับในการเชื่อมโยง That's the purpose of the music in the church. นั่นคือดนตรีหรือเพลงในคริสตจักรที่พระเจ้าต้องการเป้าหมายของพระเจ้า That when the music of God is played, เวลาที่เพลงของพระเจ้าเล่นหรือบรรเลง the hand of God would come on the church. พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือคริสตจักรของพระเจ้า And when the hand of God came on Elisha, เวลาที่พระหัตถ์ของพระเจ้าอยู่เหนือเอลิชา in verse 16, ข้อ he said, 16 เขาบอกว่า thus saith the Lord. พระเยโฮวาตรัสดังนี้ว่า Because then he could hear God. เพราะเขาได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า Can you see that? พี่น้องเห็นไหมครับ He couldn't say before that. ก่อนหน้านั้นเอลิชาไม่สามารถบอกกับคนเหล่านั้นที่ถามเขาได้ He couldn't say, thus saith the Lord. เขาไม่สามารถบอกได้ว่าพระเยโฮวาตรัสดังนี้ว่า Because he didn't know what God was saying. เพราะเขาไม่รู้ว่าพระเจ้ากำลังจะตรัสอะไร Because he couldn't receive it. เพราะเขาไม่สามารถได้ยิน Because of his เสียงของ own พระเจ้า flesh. เพราะเนื้อหนังของเขามากเกินฝ่ายจิตวิญญาณ So that music และบทเพลง enabled him to hear ดนตรีเหล่านั้น
ก็ทำให้เอลิชา the Spirit of God. ทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า So that's spiritual music บทเพลงฝ่ายจิตวิญญาณ should help you มันจะช่วยคุณ to draw near to the Spirit of ที่ God จะเข้าใกล้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า so you can hear His voice. ที่เราจะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้า Now, if somebody goes to a nightclub ถ้าเราไปที่ไนท์คลับ or goes to a bar to listen ห to รือ the ไป music, นั่งที่บาร์แล้วฟังเพลงของโลก they're not going there to draw close to God. เขาไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อจะเข้าใกล้พระเจ้า Let's be honest. เราพูดความจริง You don't go there for that. เราไม่ได้ไปที่บาร์เพื่อจะเข้าใกล้พระเจ้า And the music there is not going to help you to do และ that. เพลงที่นั่นก็จะไม่ได้ช่วยคุณเข้าใกล้พระเจ้าด้วย It's not for that. เขาไม่ได้ไปเพื่อเหตุผลนั้น เป้าหมายนั้น But the music in the church แต่ดนตรีและเพลงในคริสตจักร is not the music of the bar. ไม่ใช่เพลงที่เขาเล่นหรือโดนบรรเลงกันในบาร์ It's not the music of the nightclub. ไม่ใช่เพลงที่อยู่ในไนท์คลับ It's not the music of the concert. ไม่ใช่เพลงที่อยู่ในคอนเสิร์ต It's the music that draws people's spirit. แต่เป็นเพลงที่ทำให้จิตวิญญาณที่เข้าใกล้พระเจ้า Can we see that there? พี่น้องเห็นไหมครับตรงนี้ Go to John chapter 4ยอห์นบทที่ 4 ครับ and let's see something here. เราจะดูตรงนี้อีกครั้งนะครับ I don't mind what opinion you have. ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับในข้อคิดของพี่น้อง But if you have an opinion, ถ้าเรามีข้อคิดหรือไอเดีย show me in the Bible where that is. เปิดข้อพระคัมภีร์ให้ผมดูด้วยครับ ว่ามันอยู่ตรงไหนของพระคัมภีร์ If you can't show me in the Bible, ถ้าคุณเปิดพระคัมภีร์แล้วไม่เจอในนั้น Then ใน that- สิ่งที่คุณคิดหรือคำแนะนำของคุณ then that's just your idea. มันเป็นแค่ความคิดของคุณเอง And that's okay. มันก็โอเค But it's just you. แต่มันมาจากตัวคุณเองไง Don't try to say it's God, อย่าไปบอกว่ามาจากพระเจ้า because that's just you. เพราะมันมาจากความคิดของคุณเอง But if you have an opinion แต่ถ้าคุณมีคำแนะนำ and you can show in the Bible, และคุณเปิดพระคัมภีร์แล้วมีในพระคัมภีร์ well, we want to listen to that เราก็อยากจะฟัง because we want to listen to God. เพราะเราอยากจะฟังเสียงของพระเจ้า A lot of people have opinions, หลายคนมีข้อคิด and Idea. people want you to treat คำ them แนะนำและหลายคนก็อยากจะให้เรากระทำกับเขาว่า like they're speaking for God. เขาพูดแล้วเป็นมาจากพระเจ้า That's just your opinion. มันเป็นแค่ความคิดหรือคำแนะนำของ You คุณ can เท่านั้น have it, คุณมีได้ครับ but don't tell me it's of God. อย่ามาบอกผมว่ามันมาจากพระเจ้า That's all I'm saying. นั่นคือสิ่งที่ผมบอก I have lots of opinions, ผมมีคนที่แนะนำเยอะ but I'm not going to tell you they're all of God. แต่ผมไม่ได้บอกว่าคำแนะนำเหล่านั้นมาจากพระเจ้า Some of them are just what I like. มันอาจจะเป็นแค่คำแนะนำที่เขาบอกว่าผมชอบแบบเนี้ย And you don't have to like it. คุณไม่จำเป็นต้องชอบ It's just my opinion. มันเป็นแค่คำแนะนำเฉย But I don't have to like everything you like. และผมก็ไม่จำเป็นต้องชอบในสิ่งที่คุณแนะนำผมเช่นกัน But let's not either of us try to say it's of God. แต่เราสองฝ่ายอย่าบอกว่าสิ่งที่เราแนะนำเป็นมาจากพระเจ้าครับ And when you go to say something's of God, ถ้าเราจะพูดอะไรที่เป็นมาจากพระเจ้า my question to you is, คำถามของผมก็คือ are you sure? คุณแน่ใจไหม Show me. เปิดให้ผมดูสิ Don't just say that. อย่าแค่พูดเฉยๆหรือแนะนำเฉย Really what you try to do ๆสิ่งที่คุณพยายามกระทำก็คือ is just make people follow your idea or your ทำให้คนอื่น choices ทำตามความคิดของคุณหรือคำแนะนำคุณเท่านั้น that aren't necessarily of God. แต่มันไม่ได้เป็นมาจากพระเจ้าเลย You understand that? เข้าใจไหมครับ So John chapter 4, ยอห์นบทที่ 4 ครับ Jesus says some things here พระเยซูคริสต์ทรงตรัสบางอย่างตรงนี้ that we should remember. ที่เราทุกคนควรจะจำไว้ Let's read first of all, let's read verse 23, James, please. ข้อ 23 ครับ ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 23 แต่เวลานั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณแล้วความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ So Jesus was saying, before this, และพระเยซูบอกว่าเวลาก่อนหน้านั้น if you wanted to worship God, ถ้าเขาอยากนมัสการพระเจ้า you went to the temple in Jerusalem. เขาไปที่พระนิเวศหรือพระวิหารที่กรุงเยรูซาเล็ม Are you listening? ฟังนะครับ He said you went to a place, คุณไปสถานที่ที่ใดที่หนึ่ง or you went to an altar
หรือไปสถานแท่นบูชา in Bethel or somewhere. ที่ใดที่หนึ่ง You went to a place. หรือไปสถานที่ใดที่หนึ่ง Listen, but he said, but the hour is now และเวลานั้นใกล้มาแล้ว where it won't be about a place anymore, มันจะไม่เกี่ยวกับสถานที่อีกต่อไป but the people who worship the Father แต่คนที่นมัสการพระบิดา will worship him จะนมัสการพระองค์ด้วย in spirit ในจิตวิญญาณ and in truth. และความจริง And he was saying that worship now และการนมัสการตอนนี้ is not about a place, มันไม่เกี่ยวกับสถานที่แล้ว but it's about what you are kangnai. แต่มันเกี่ยวกับสิ่งที่อยู่ข้างในคุณต่างหาก And you can only worship God และเราจะนมัสการพระเจ้าได้ by those two things. จากสองสิ่งนี้ In your spirit, ในวิญญาณจิตวิญญาณของคุณ because it's your spirit และจิตวิญญาณของคุณ that connects with God's spirit. ที่เชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณของคุณกับพระเจ้า You can't worship God in the flesh. คุณไม่สามารถนมัสการพระเจ้าด้วยเนื้อหนังได้ You can't do it คุณทำไม่ได้ and he won't accept it. และพระเจ้าจะไม่ยอมรับ It has to be in the spirit. มันต้องมาจากจิตวิญญาณเท่านั้น So I may have a good time, ผมอาจจะมีเวลาที่ดีปรบมือเป็นจัง but หวะ that's not necessarily worship to God. นั่นไม่ได้การนมัสการพระเจ้า I need to be in the spirit. ผมจำเป็นจะต้องอยู่ในฝ่ายจิตวิญญาณ In ของพระเจ้า my spirit worshiping God's ที่ spirit. จิตวิญญาณของผมนมัสการจิตวิญญาณของพระเจ้า And it needs to be in truth. และสิ่งที่สองก็คือต้องอยู่ในความจริง Okay, listen. ฟังนะครับ That's why it matters นั่นคือทำไมถึงสำคัญ what the words of the song are. ข้อความในเพลงถึงสำคัญ Because if they're not truthful, ถ้าข้อความในเพลงไม่เป็นความจริง God does not accept them. พระเจ้าจะไม่ยอมรับสิ่งเหล่านั้น You can't sing songs with words that say things that aren't true. เราไม่สามารถร้องเพลงที่ไม่ใช่ความจริงออกมาได้ Do you understand that? เข้าใจไหมครับ Because it's not truthful. เพราะมันไม่ใช่ความจริง So when we check a song, เวลาเราเช็คเพลง there's two things we're looking at. สองอย่างที่เราดูก็คือ Firstly, the words. อย่างแรกก็คือคำที่เขาใช้ในเพลง What is it saying? มันพูดถึงและหมายถึงอะไร Because we're going to sing that เพราะเราจะร้องออกไป and we want to sing things that are true. และเราร้องออกไปด้วยความจริง Do you understand? เข้าใจไหมครับ So there are some songs และมีเพลงบางเพลง that have some words in them ที่มีคำในนั้น that are not true. ข้อความในนั้นที่ไม่ใช่ความจริง And you have to be careful with that. เราต้องระวังตรงนี้ They can be nice words, มันอาจจะเป็นคำที่ไพเราะ but if they're not true, แต่ถ้ามันไม่ใช่ความจริง that's not pleasing to God. สิ่งนั้นก็ไม่ได้เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า You've got to be careful. เราต้องระวัง I've seen songs that talk about the cross, บางเพลงที่พูดถึงกางเขน but some of the things they say, บางคำที่บางความหมายหรือข้อความที่เขาใช้ they say, oh, that's not true. มันไม่ใช่ความจริง Do you understand that? เข้าใจไหมครับ So the first thing we check สิ่งแรกที่เราเช็คก็คือ is what is it saying? คำในที่เขาใช้ในนั้นน่ะความหมายของคำนั้น Is it true? Are the words มันจริ true? งไหมในที่เขาพูด And then the second thing สิ่งที่สอง is the music that goes with the words. แล้วดนตรีเข้ากับข้อความหรือข้อความที่เขียนนั้น Is it spiritual music? มันเป็นดนตรีที่เป็นฝ่ายจิตวิญญาณไหม Does it move our spirits? แล้วดนตรีเหล่านั้นน่ะเคลื่อนไหวจิตวิญญาณเราไหม Or is it moving our flesh? หรือมันเคลื่อนไหวเนื้อหนังของเรา So if we're going to worship God, ถ้าเราจะนมัสการพระเจ้า it's going to have to be spiritual. มันจะต้องฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น Do you understand? เข้าใจไหมครับ Now they say, ตอนนี้เขาบอกว่า oh, there are hip hop Christian songs. โอ้มันมีเพลงฮิปฮอปของคริสเตียนแล้ว Okay, here's the problem with that. ปัญหาก็คือว่า Even if the words are right, แม้กระทั่งคำที่เขาใช้มันจริง if they are,
ถ้ามันจริงนะครับ the music is still wrong. แต่ดนตรีผิดครับ And just because you put Christian words to it ไม่ใช่ว่าคุณเอาเนื้อความของคริสเตียนเข้าไปใส่ doesn't make it a Christian song. มันไม่ได้หมายความว่าเพลงนั้นน่ะคือเพลงคริสเตียน It's the music and the words. มันต้องไปด้วยกันก็คือทั้งดนตรีและเนื้อเพลงต้องไปด้วยกัน So the music of the church เพลงในคริสตจักร is designed, or we want it to move our spirits. คือบทเพลงที่เราใช้ในการเคลื่อนไหวจิตวิญญาณ Because that's how you worship God. เพราะนั่นคือทางที่เรานมัสการ Look at the end of verse 23. ดูข้อ23ครับ Jesus said the Father is seeking people to worship Him like that. พระองค์บอกว่าและพระบิดาทรงแสวงหาคนที่นมัสการพระองค์แบบนั้น You see that? Do you give Him what He's looking for? คุณให้พระองค์ในสิ่งที่พระองค์กำลังหาไหม Or หรือสิ่งที่พระองค์ต้องการไหม you sit in church เรานั่งในคริสตจักรเนี่ย and you don't sing. แล้วเราไม่ร้องเพลงเลย You look at other people. เรามองคนอื่น You think about outside. แล้วคุณก็คิดเกี่ยวกับทั้งนอก You always have your reason. แล้วคุณก็หาเหตุผล But you leave church แล้วคุณก็ออกจากคริสตจักร and today you didn't worship Him. และวันเนี้ยคุณก็ไม่ได้นมัสการพระองค์ There's not many things มันไม่ได้มีหลายอย่าง that it says the Father is seeking that. ที่พระบิดาแสวงหา But it says He's looking for people แต่พระเจ้าแสวงหาคนเหล่านั้น to worship Him in spirit and ที่ in truth. นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง Do you get your heart right before you come into the church? ก่อนที่คุณจะเข้ามาในคริสตจักรคุณเตรียมจิตใจของคุณให้พร้อมหรือเปล่า Do you settle yourself? คุณเตรียมตัวเองให้พร้อมหรือเปล่า I know it's hard. ผมรู้ครับบางครั้งมันก็ยาก Things can disturb us. และสิ่งต่างๆ มันก็รบกวนจิตวิญญาณเรา Can happen in our home in the morning. มันอาจจะเกิดขึ้นที่บ้านก่อนเรามาคริสตจักร Or we didn't sleep good. หรือเรานอนไม่ค่อยดีในคืน Or วันเสาร์ something ห happened. รือบางอย่างเกิดขึ้น But when we come to the church, แต่เวลาเราเข้ามาในคริสตจักร we should not make God pay the price because of what happened to us before. เราไม่ควรจะให้พระเจ้าเป็นคนสูญเสีย เพราะเราเป็นคนที่กระทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น And you'll have to work at that. เราจะต้องแก้ไข You'll have to settle your spirit. คุณจะต้องเตรียมจิตวิญญาณของคุณให้พร้อม You may have to just get a few moments quiet. คุณอาจจะต้องสงบใจอธิษฐาน Just try to settle your spirit. เตรียมใจของเราให้พร้อมก่อนที่เราจะนมัสการ And when you sing the words, เวลาเราร้องเพลง think about what they mean. คำหรือบทเพลงเหล่านั้นน่ะนึกถึงความหมายของเพลงเหล่านั้น And think about what they mean to you. และคิดว่าเพลงเหล่านั้นมีความหมายยังไงกับชีวิตของเรา And ask God ถามพระเจ้า to help you in your spirit ที่จะถามให้พระเจ้าช่วยคุณฝ่ายจิตวิญญาณของคุณ to draw close to His spirit. ที่จะเข้าใกล้จิตวิญญาณของพระเจ้า And be careful because the devil will always try to distract you. เพราะให้เราระวังครับซาตานมันจะพยายามรบกวนเรา รบกวน I จิต see วิญญาณ people all the time in the church, ผมเห็นพี่น้องทำเสมอ looking at messages. ดูข้อความในโทรศัพท์ 50% their mind on God, 50% เนี่ยความคิดเขาอยู่กับพระเจ้า 50% their mind on other things. อีก 50% ความคิดเขาอยู่กับสิ่งของเขาเป็นของโลก I got a message just as I was sitting there tonight ผมได้รับข้อความตอนที่ผมนั่งอยู่ตรงนั้น from someone I've been waiting to hear from ผมรอที่เขาจะตอบข้อความผม that ส่ง I ข้อความ hadn't heard answer for a และ while. ผมก็ไม่ได้ยินหรือไม่ได้รับคำตอบจากเขามานาน I've been waiting. ผมรอ And just as I was sitting there, ระหว่างที่ผมนั่งอยู่ตรงนั้น it come up on my screen. ก็ขึ้นมาบนหน้าจอ But I made the decision, ผมตัดสินใจว่า I'm not looking at that now. ผมจะไม่ดูตอนนี้ This hour เวลาเนี้ยชั่วโมงเนี้ย belongs to the Lord. ควรที่จะให้พระเจ้า And I will look at that after. เราจะดูหลังจากนั้น And if it can't wait 1 hour, ถ้ามันไม่สามารถรอได้1 ชั่วโมง then
It shouldn't be in my life มัน anyway. ก็ไม่ควรจะเข้ามาในชีวิตเราอยู่แล้ว Do you understand what I'm เข้าใจไหม saying? ครับ We're not judging anybody. เราไม่ได้ไปตัดสินหรือ We're ซ้ำ just เติม saying ใคร what we need ว่า to ใคร try to do. แต่เราควรจะพยายามที่จะเตรียม Verse 24, please, James. ข้อ24ครับ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง So a great truth there. ความจริงที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้ก็คือ God พระเจ้า is a spirit. คือพระวิญญาณพระเจ้าเป็นพระวิญญาณ And if you are going to connect with God, ถ้าคุณจะใกล้ชิดหรือเชื่อมโยงกับพระเจ้า it has to be done in the spirit. จะต้องจะต้องทำด้วยฝ่ายจิตวิญญาณ That's the way you connect with God. นั่นคือทางที่เราจะคุยหรือเชื่อมสัมพันธ์หรือติดต่อกับพระเจ้า Now I can do this to Kunamno, shake my hand. I ผม can สามารถ connect. ทำอย่างนี้ I can connect like this ผมสามารถมีความสัมพันธ์หรือเชื่อมโยงกับเขาแบบนี้ because he's flesh เพราะเนื้อหนังของเขา and I'm flesh. และเนื้อหนังของผม And flesh can connect with flesh. และเนื้อหนังก็สามารถแตะต้องเนื้อหนัง But God is not flesh. แต่พระเจ้าไม่ใช่เนื้อหนัง He's a spirit. พระเจ้าเป็นจิตวิญญาณ And if you're going to connect with God, ถ้าเราจะเชื่อมโยง it has to be through your กับพระ spirit. เจ้าก็คือเราจะต้องกับฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น That's why the devil wants your flesh to lead you. นั่นคือทำไมซาตานมันต้องการให้เนื้อหนังของเรานำเรา Because if your flesh is leading you, ถ้าเนื้อหนังของเรานำเรา you will not be connected with God. คุณจะไม่เชื่อมโยงกับพระเจ้า ไม่ได้เข้าใกล้หรือสนิทกับพระเจ้า Do you understand? ถ้าเราอยากจะเข้าสนิทกับพระเจ้า God is a spirit. เพราะพระเจ้าคือพระวิญญาณ Now he describes himself พระเจ้าทรงเรียกตัวเองว่า using the things we can understand. ใช้สิ่งที่พวกเราเข้าใจ So he will talk about the hand of God. พระเจ้าจะพูดถึงพระหัตถ์หรือมือของพระเจ้า But the Father does not have a fleshly hand. แต่พระบิดาไม่ได้มีมือเหมือนเนื้อหนังเหมือนมือเรา You understand? เข้าใจไหมครับ But he will use like that we can understand. พระเจ้าจะใช้คำที่พวกเราสามารถเข้าใจได้ Jesus พระเยซู did have a body of flesh มีเนื้อหนังหรือร่างกายที่เป็นเนื้อหนัง because he took one on. เพราะพระองค์ทรงลงมาบังเกิดเหมือนมนุษย์ Hello? เข้าใจไหมครับ When he was raised from the dead, ตอนที่พระองค์ทรงฟื้นจากความตาย didn't he say to the disciples? และพระองค์บอกกับสาวกเหล่านั้นไหม They said, listen, they said เขาบอกว่า when they saw him in the room, เมื่อเขาเห็นพระองค์ในห้องนั้น they said, it's a ghost. เขาบอกว่านั่นคือผี He said, I'm not a ghost. แต่พระเยซูบอกว่าเราไม่ใช่ผี He said, come and feel my hands and my feet. เข้ามาแล้วแตะต้องร่างกายของเรา He said, a ghost doesn't have flesh. ผีไม่มีเนื้อหนัง You understand? เข้าใจไหมครับ Jesus took on a body of flesh. และพระเยซูคริสต์ทรงมีเนื้อหนัง God is a spirit. แต่พระเจ้าพระบิดาคือจิตวิญญาณ You can't worship God เราไม่สามารถนมัสการพระเจ้า through worldly means. จากทางของโลกได้ The things of the world สิ่งที่เป็นของโลก will push you away from God. จะทำให้เราห่างไกลจาก ทางของพระเจ้า They don't draw you close to God. จะไม่ได้ทำให้เราเข้าใกล้พระเจ้า Do you understand that? เข้าใจไหมครับ So Satan tries to bring worldly music into the church. และซาตานพยายามที่จะเอาบทเพลงของโลกเข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้า It will not help people draw close to God. เพราะเพลงเหล่านั้นจะไม่ได้ช่วยเขาที่เข้าใกล้พระเจ้า All right. So spiritual music เพลงฝ่ายจิตวิญญาณ has to affect our spirit จะต้องมีผลกระทบต่อจิตวิญญาณ and draw us closer to God. และทำให้เราเข้าใกล้พระเจ้า Because that's how you worship God, เพราะนั่นคือวิธีที่เรานมัสการพระเจ้า in the spirit. ฝ่ายจิตวิญญาณ You understand? เข้าใจไหมครับ Last verse for tonight. ข้อสุดท้ายนะครับ Philippians chapter 3, ฟิลิปปีบทที่3ครับ and then that will be it for tonight. ค่ำคืนนี้ก็จะ And เอา then ไว้แค่นี้นะครับ Lord willing, next week we will look at some examples of where music was used และอาทิต by ย์ the people of God.
เราจะให้พี่น้องเห็นอาทิตย์หน้านะครับ ในการที่จะดูว่าเพลงที่คนของพระเจ้าเขาใช้เป็นยังไง Verse number 3. ข้อ3ครับฟิลิปปีบทที่3ฟิลิปปีบทที่3ข้อที่3เพราะว่าเราทั้งหลายเป็นพวกถือพิธีเข้าสุนัตคือเป็นผู้นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและชื่นชมยินดีในพระเยซูคริสต์และไม่ได้ไว้ใจในเนื้อหนัง He said, we are the people และเขาบอกว่าเราเป็นคนที่เป็นพวกที่ who worship God in the Spirit นมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ and put no confidence in the flesh. และเราไม่ได้วางใจในเนื้อหนัง You understand? เข้าใจไหมครับ And he's again showing us และอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นว่า that it's to be spiritual จะต้องฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น and not fleshly. ไม่ใช่เนื้อหนัง Okay, that's enough for tonight. คืนนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ Next week we'll look at some examples และอาทิตย์หน้าเราจะดูตัวอย่าง of people using music in the Bible to draw near to God. ที่เขาใช้เพลงในการที่จะทำให้เขาเข้าใกล้พระเจ้า Okay.